Defiant เป็นเครื่องบินขับไล่แบบแรกของกองทัพอากาศอังกฤษที่ใช้ปืน4 กระบอกบินครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคม 1937 แบบแรกเริ่มของมันเป็นเครื่องบินขับไล่แบบ2 ที่นั่งโดยอำนาจการยิงถูกเน้นที่ป้อมปืนหลังและไม่มีปืนหน้าเข้าสู่ยุทธเวหาเป็นครั้งแรกเมื่อ 12 พฤษภาคม 1940 สามารถทำลายเครื่องบินฆ่าศึกได้ถึง 65 ลำในช่วงปลายเดือนเหนือแผ่นดินฝรั่งเศสความสำเร็จส่วนหนึ่งมาจากอำนาจการยิงที่รุนแรงต่อเครื่องบินที่มาจี้ท้ายแต่ไม่นานช่วงที่ดีที่สุดของเครื่องบินแบบนี้ก็สิ้นสุดลงเมื่อ Defiant ไม่สามารถต้านทานเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดของกองทัพอากาศนาซีเยอรมันได้และอัตราการสูญเสียเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อไม่มีปืนหน้ามันจึงเปราะบางต่อการต่อสู้แบบหันหน้าชนในที่สุดก็ถูกถอนออกจากแนวรบในเดือนสิงหาคม 1940 หลังจากนั้น Defiant ได้ถูกนำไปชุบชีวิตใหม่ให้เป็นเครื่องบินขับไล่กลางคืนและติดตั้งเรดาร์สกัดกั้นรุ่นใหม่ลับสุดยอดในฤดูหนาวของปี 1940 ต่อต้นปี 1941 เครื่องบินแบบนี้สร้างสถิติยิงเครื่องบินฆ่าศึกตกต่อยุทธเวหา1 ครั้งสูงกว่าเครื่องบินแบบอื่นของกองทัพอากาศอังกฤษในช่วงที่ทำสถิติได้สูงสุดนั้นเครื่องบินขับไล่กลางคืน Defiant ประจำการอยู่ใน 13 ฝูงบินขับไล่และมีบทบาทสำคัญในการปกป้องน่านฟ้าของอังกฤษยามค่ำคืนและนี่คือสเปคอย่างละเอียดของ Bolton Paul Defiant Mark IIถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์ถูกใจให้กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ